สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแม็ก The Game Room ใน LOL Stories ที่เราจะมาเล่าประวัติแชมเปี้ยนในเกม League of Legends และในวันนี้เรื่องราวของแชมเปี้ยนที่เราจะมาเล่าก็คือเรื่องราวของ Kayn The Shadow Reaper เรื่องราวของเคนเริ่มต้นขึ้นที่จักรวรรดิน็อกซัสเคนเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามไอโอเนียในฐานะกองทหารชั้นเลวของน็อกซัสชาวน็อกซัสนั้นมองความมีเมตตาของชาวไอโอเนียว่าเป็นจุดอ่อนพวกเขาจึงส่งเหล่าทหารเด็กเหล่านี้เข้าโจมตีเคนและทหารเด็กอีกมากมายถูกส่งไปเป็นแนวหน้าในการจู่โจมกลุ่มทหารของชาวไอโอเนียแต่เคนและเด็กคนอื่นๆนั้นยังเด็กจนแทบยกดาบไม่ไหวนี่คงจะเป็นการต่อสู้ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพวกเขาแต่ในขณะที่พวกพ้องของเคนถูกฆ่าไปทีละคนเคนกลับไม่แสดงความกลัวใดๆเขาทิ้งดาบเล่มหนักในมือและคว้าเอาเคียวเล่มบินๆที่ตกอยู่จากนั้นก็พุ่งเข้าไปต่อสู้กับเหล่านักรบชาวไอโอเนียและได้สังหารนักรบพวกนั้นไปมากมายจนกระทั่งน็อกซัสสามารถเอาชนะศึกในครั้งนั้นได้หลายวันต่อมาข่าวคราวของการโจมตีก็ได้ไปถึงภาคีแห่งเงาเซธจึงเดินทางมายังสนามรบแห่งนี้แต่เขากลับไม่พบอะไรนอกจากซากปรักผักพังและศพอันไร้ชีวิตแต่ในขณะนั้นเองเคนก็พุ่งตัวออกมาจากโคลนตมเพื่อหวังที่จะสังหารเซธแต่ก็ถูกสกัดไว้ได้เซธชอบใจในวิญญาณนักสู้ของเคนจึงรับเขาเข้าเป็นศิษย์ของภาคีแห่งเงาโดยปกติแล้วศิษย์ในภาคีแห่งเงาจะต้องฝึกฝนอย่างหนักเลือกใช้อาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวและฝึกฝนมันจนกว่าจะช่ำชองแต่เคนสามารถฝึกฝนทุกอาวุธจนชำนาญได้อย่างง่ายดายเขาคิดว่าอาวุธเป็นเพียงแค่เครื่องมือส่วนอาวุธที่แท้จริงคือตัวของเขาเองเขาไม่เคยสวมใส่ชุดเกราะเพราะมองว่ามันเป็นตัวถ่วงเขามักจะหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและสังหารเหยื่ออย่างเลือดเย็นเพื่อเป็นการสร้างความกลัวให้กับผู้ที่ถูกปล่อยให้รอดไปชื่อเสียงและความเก่งฉกาจของเคนเพิ่มมากขึ้นพร้อมๆกับความทรนงของเขาคิดว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถก้าวข้ามได้แม้แต่เซธผู้เป็นอาจารย์และในวันหนึ่งเคนถูกเซธส่งออกไปทำภารกิจสุดท้ายนั่นคือการออกตามหาเคียวดาคินที่มีนามว่าราสซึ่งถูกพบในอาณาเขตของน็อกซัสอาวุธดาคินนั้นว่ากันว่าเป็นอาวุธที่มีชีวิตและความคิดเป็นของตัวเองแต่เคนไม่ได้ถูกส่งมาคนเดียวยังมีศิษย์อีกคนหนึ่งของเซธที่มีชื่อว่านาคุริถูกส่งตามเคนมาทั้งสองร่วมกันต่อสู้กับกองทหารของน็อกซัสที่คุ้มครองอาวุธดาคินอยู่แต่ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นทหารคนหนึ่งของน็อกซัสได้หยิบเคียวดาคินขึ้นมาเป็นอาวุธร่างกายของเขาถูกสิ่งที่อยู่ในเคียวเล่มนั้นเข้าควบคุมทันทีตาสีแดงก่ำของมันเปิดออกทหารน็อกซัสคนนั้นสูญเสียการควบคุมร่างกายและใช้เคียวเล่มนั้นฟันใส่พวกพ้องของตัวเองอย่างบ้าคลั่งเคนใช้วิชาเงาพุ่งเข้าไปในร่างของทหารคนนั้นและในขณะนั้นเองเขาก็ได้เห็นบางสิ่งที่เก่าแก่และมีอายุยืนนานเศษซากของยุคแห่งเทพเจ้าเคนได้มองเห็นการทำลายล้างผ่านดวงตาของมันได้เห็นมันสร้างความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานในทุกยุคสมัยของประวัติศาสตร์เคนระเบิดร่างของทหารคนนั้นออกมาร่างนั้นสลายเป็นผุยผงเคียวเล่มนั้นตกลงบนพื้นตาสีแดงของมันปิดสนิทเคนเอื้อมมือไปหามันนาคุริพยายามห้ามเขาแต่เคนไม่ฟังทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งดังกังวานขึ้นอย่างชัดเจนมันดังมาจากเคียวนั้นเหมือนกับว่าเสียงนั้นส่งตรงเข้ามายังจิตใจของเขาเคนมองเห็นสีหน้าประหลาดใจของนาคุริทำให้เขาแน่ใจว่านาคุริก็ได้ยินเช่นกันผู้ใดคือผู้เหมาะสมเคียวเล่มนั้นเคนใช้พลังแห่งเงาดึงให้เคียวลอยจากพื้นเข้ามาสู่กำมือของเขาทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับเคียวเขารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่พุ่งเข้ามาในร่างกายของเขารู้สึกถึงความคุ้นเคยราวกับว่าเคียวเล่มนี้ถูกสร้างมาเพื่อเขาและมีแต่เขาเท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้เขาและนาคุริพุ่งเข้าหากันเคนพุ่งคมมีดของเคียวปีศาจไปที่คอของนาคุริอย่างรวดเร็วและแม้ร่างกายส่วนหนึ่งของเขาจะถูกครอบงำด้วยพลังของราสที่ต้องการยึดร่างของเขามาเป็นของตนเพื่อที่จะได้ใช้ร่างกายใหม่เพื่อกลับไปตามหาพี่น้องดาคินของมันและทำลายล้างโลกให้สิ้นซากแต่เคนก็ไม่ใช่ผู้ที่จะถูกครอบงำง่ายๆ
เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะราสและใช้พลังของมันในการก้าวข้ามเซตและกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของภาคีแห่งเงาแต่ระหว่างดาคินผู้ชั่วร้ายและนักฆ่าผู้แสนทะเยอทะยานผู้ใดจะเป็นผู้ชนะศึกแห่งชะตากรรมนี้คงจะมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้ Which path shall we take? I will decide the way. We shall see. ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอของวันนี้นะฮะซึ่งแชมเปี้ยนที่เรานำมาทำเป็นสตอรี่ในวันนี้เนี่ยก็เป็นผลโหวตที่ได้รับมาจากชาวเพทิออนทุกท่านนั่นเองนะครับจาก4แชมเปี้ยนด้วยกันนั่นก็คือซินดราไอริเลียมาสเตอร์ยีซึ่งเคนเนี่ยก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับและนอกจากผลโหวตแล้วก็ต้องขอบคุณไอเดียที่นำมาใช้เป็นมุกในวิดีโอของตอนนี้จากชาวเพทิออนนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง The Game Room ของเราก็สามารถทำได้โดยการนำวิดีโอนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆดูนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณชอบผลงานของเรามากคุณก็สามารถสนับสนุนช่องของเราผ่านทาง Patreon ของ The Game Room นั่นเองซึ่งลิงก์นั้นจะอยู่ใน description ด้านล่างของวิดีโอซึ่งนอกจากการสนับสนุนวิดีโอแล้วคุณจะได้รับสิทธิ์ในการโหวตแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่เราจะนำมาทำเป็นสตอรี่กันซึ่งตัวเลือกแชมเปี้ยนที่จะมาทำในเดือนหน้าก็มีดังนี้ได้แก่ Kindred เด็ดจันน่าบุบบับเคลมอร์กาน่าและยอริกงิกซึ่งสตอรี่เดือนหน้าจะเป็นของใครนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลโหวตของชาวเพทิออนทุกท่านแล้วและสุดท้ายก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอของพวกผมนะครับสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิกครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ